10 ปีที่ทำงานเลี้ยงทั้งบ้านวันนี้เธอกินบะหมี่35 บาทคนเดียวขณะที่พี่น้องยังคุยกันในกลุ่มแต่ไม่มีชื่อเธอเรื่องนี้คือเรื่องของแพรผู้หญิงวัย35ทำงานโรงงานผลิตอาหารสัตว์ตั้งแต่จบม.6 เธอไม่เคยหยุดทำงานเงินเดือนออกเมื่อไหร่ครอบครัวได้ใช้ก่อนเสมอแพรมีพี่น้อง3 คนพี่ชายคนโตชื่ออัดชอบลงทุนน้องสาวชื่อพลอยรับจ้างทำผมพ่อแม่แก่ไม่มีรายได้ทุกเดือนแพรจะโอนเงินกลับบ้านเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธใครเธอสัญญากับตัวเองต่อให้ลำบากครอบครัวต้องมาก่อนเงินโรงงานไม่ได้มากแพรทำโอทีทุกเดือนผ่อนรถกระบะเพื่อขนของกลับบ้านช่วยจ่ายค่ารักษาแม่เพราะวันนั้นอัดพูดกับพ่อว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแพรจัดการเองร้านกาแฟของอัดเกิดจากค่ำคืนหนึ่งเขาวิดีโอคอลมาในวันที่แพรเลิกกะกลางคืนเธอฟังเขาเล่าเรื่องธุรกิจเล็กๆของครอบครัวไม่ได้ยืมเงินหรอกน้องถือเป็นการเริ่มด้วยกันเดี๋ยวแบ่งกำไรให้แพรยิ้มเธอโอนให้ในคืนนั้นโดยไม่คิดอะไรปีแรกร้านกาแฟเจ๊งอัดโทรมาบอกว่าพี่พลาดเองน้องอีกหน่อยจะคืนให้เดือนถัดมาลูกค้าน้อยขอเวลาหน่อยนะจากนั้นข้อความเริ่มสั้นลงโทรศัพท์ไม่รับสุดท้ายหายไป3 เดือนด้านพลอยทำผมพลาดโดนลูกค้าด่าต้องจ่ายเงินชดใช้พี่ช่วยหน่อยเดี๋ยวสิ้นเดือนคืนแน่นอนแพรโอนให้แล้วก็ไม่มีเสียงตอบกลับแพรแทบไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ไม่ได้กินของดีพักห้องเช่าเล็กๆทั้งชีวิตเชื่อเพียงอย่างเดียวครอบครัวเห็นค่าเราจนวันที่โรงงานประกาศลดคนแพรถูกเลิกจ้างหลังทำงานมา13 ปีค่าชดเชยแค่ประคอง 2-3 เดือนงานใหม่ก็หายากแพรสูดหายใจลึกแล้วโทรหาพี่ชายเสียงอัดรับสายช้าเหมือนเสียไม่ได้แพรตอนนี้พี่ก็ลำบากมากนะลูกกำลังเข้าโรงเรียนค่าใช้จ่ายเพียบเราโตแล้วต้องคิดเองได้สิก่อนแพรจะอธิบายปลายสายเงียบลงแล้วก็ตัดไปเท่าทักหาน้องสาวพลอยพี่ขอ 5,000 หน่อยพอได้งานแล้วจะคืนให้พลอยตอบเร็วหนูอยากช่วยนะพี่แต่ถ้าพี่เริ่มยืมหนูคงแบกไม่ไหวอย่าเอาเรามาล้มกันไปทั้งบ้านเลยแพรอ่านทิ้งไว้นิ่งเหมือนโลกเบาแต่หัวใจหนักจนแทบล้มเย็นหนึ่งแพรไปตลาดนัดเห็นอัดกับพลอยนั่งกินซีฟู้ดร้านดังหัวเราะกันเหมือนทุกอย่างสมบูรณ์เหมือนวันที่แพรเลี้ยงทางโต๊ะถ้ากำลังจะเดินผ่านแต่ได้ยินเสียงกระซิบจากโต๊ะนั้นอย่าชวนแพรมาด้วยนะเดี๋ยวเรื่องเงินไม่จบแพรเขาไม่เหมือนเราเก็บเงินไม่เป็นช่วยรอบเดียวก็ต้องช่วยตลอดแพรยืนนิ่งเหมือนโลกหยุดหมุนทั้งชีวิตเธอแบกครอบครัวแต่วันนี้ครอบครัวเห็นเธอเป็นภาระคืนนั้นแพรกลับห้องเช่าร้องไห้จนหมดแรงวันนั้นเธอรู้ว่าครอบครัวไม่ใช่คนที่เราให้เสมอไปแต่คือคนที่ไม่ทิ้งเราแม้เราจะไม่มีอะไรให้แพรเริ่มทำงานพิเศษที่ร้านซักอบรีดตื่นเช้าทำจนดึกศึกษาตัดเย็บเสื้อผ้าออนไลน์ฝึกฝนถ้าฉันไม่ลุกก็ไม่มีข้าวกิน6 เดือนผ่านเธอเปิดคูหาเล็กติดร้านซักรับซ่อมกางเกงปรับแขนกุดเย็บกระโปรงลูกค้าเริ่มติดใจมีงานเข้าตลอดจากวันละไม่กี่ร้อยกลายเป็นหลักพันแพรผ่อนคูหาอีกห้องเปิดเป็นร้านรับตัดชุดชีวิตเริ่มมีที่ยืนวันเปิดร้านแพรยืมพนักงานที่ช่วยกันมาตั้งแต่แรกทุกคนเรียกเธอหัวหน้าเธอมองเงาตัวเองในกระจกไม่ใช่คนร่ำรวยแต่ยืนได้ด้วย2 ขาของตัวเองไม่กี่วันโทรศัพท์แจ้งเตือนข้อความขึ้นมาอัดแพรว่างไหมถ้ามีเวลาช่วยพี่นิดนะเรื่องรถมันตึงมากพลอยพี่พอจะโอนก่อนให้หนูได้ไหมเดี๋ยวสิ้นเดือนหนูเคลียร์ให้แพรอ่านข้อความทั้งหมดนิ่งอยู่นานก่อนพิมพ์ตอบเพียงสั้นๆวันที่ฉันเหลือ35 บาทไม่มีใครถามว่าฉันกินข้าวหรือยังวันนี้ฉันไม่ได้รวยขึ้นฉันแค่เลิกรอครอบครัวที่ไม่เคยห่วงฉันเลยเธอวางโทรศัพท์ลงแล้วคิดทบทวนว่า10 ปีที่ผ่านมาฉันทุ่มทุกอย่างให้บ้านช่วยค่าเรียนช่วยค่ารถช่วยค่ารักษาแม่ฉันไม่เคยถามว่าพอไหมแค่ถามว่าต้องการเท่าไหร่แต่วันที่ฉันตกงานไม่มีใครถามเลยว่าฉันกินข้าวหรือยังไม่มีใครเสนอว่าจะช่วยฉันนิดเดียวได้ไหมทุกคนเงียบเหมือนฉันไม่มีตัวตน
วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าครอบครัวบางคนรักแค่ตอนเรามีเงินให้พอเราหมดเขาก็หมดความรักเหมือนกันและฉันจะไม่กลับไปเป็นแบบเมื่อก่อนอีกฉันจะทำงานเพื่อชีวิตของฉันไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับใครเลย